ท้ายครับผมในการเคลื่อนริ้วขบวนขันหมากตอนนี้ขออนุญาตครับขออนุญาตทุกทานครับตอนนี้เดี๋ยวเราตั้งทานทุกทานครับขันหมากทานรูปเทียนแพรขันหมากเองนะครับคุณพ่อเชิญครับน้องเบสเชิญครับลูกเบสเชิญครับทุกทานครับครับตอนนี้เราจะขออนุญาตเข้าสู่บรรยากาศของมอบทานไม่ว่าจะเป็นทานขันหมากเองนะครับทานต่อไปครับสักครู่หนึ่งนะครับคุณพ่อครับนำเรื่อง